ราชาแห่งท้องทะเลในการสู้เบ็ดเป็นปลาที่พละกำลังเบอร์ต้นๆของท้องทะเลนะครับเหมือนซุปเปอร์คาร์ทูน่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในราชาแห่งท้องทะเลของอาหารญี่ปุ่นก็ว่าได้ มันคือราชาอยู่แน่นอน ใช่ไหมล่ะมันคือราชา ยังไง แน่น มัน อน ก็ต้องราชาแหละไม่มีปลาไหนมาเทียบอยู่แล้ว และอันนี้ก็ของรสชาติด้วยนะครับที่ทำให้ปลาตัวนี้เนี่ยราคาขึ้นไปหลักตัวกันเป็นล้าน เรคคอร์ดตัวละ22 ล้านมั้งบาทไทยไซส์ขนาดนี้อย่างที่บอกท้องตลาดหาซื้อไม่ได้นะครับต้องมาตกเองเท่านั้นถึงจะได้ทานนะครับโอ้นัดวันon Fisherไอ้ปลาขึ้นรบกวนหน่อยนะครับยินดีต้อนรับครับตื่นเต้นอย่างเนี้ยโอ้ระดับพี่สาระตั้มมาเจอคนไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่มาเดี๋ยวเราเริ่มไล่ชิมกันเป็นชิ้นๆนะครับไล่เป็นสเต็ปเลยใช่ไหมฮะเหมือนโชว์กระบวนท่ารำกระบี่เลยแต่พอมันคำว่าหนาแล้วด้วยคำว่าเราต้องตัดหนาใช่ไหมเพราะฉะนั้นชิ้นก็จะลดลงเล็กหนึ่งกลายเป็นชิ้นเล็กหน่อยนี่ถือว่าโชคดีอยู่ครับยิ่งฤดูนี้แล้วไขมันมันไม่น่าจะขนาดนี้ส่วนตัวพี่แมนที่ชอบทูน่าฤดูไหนสุดครับจริงๆพี่ชอบฤดูนี้ถึงแม้เขาจะว่าเป็นฤดูที่แย่ที่สุดคือซัมเมอร์แต่คือกว่ามันจะรอดเข้ามาถึงซูชิได้อะแป้งต้องใช้ความพยายามเยอะกว่าทูน่าวินเทอร์แบบหลายเท่ามากเลยอ่ะมันก็เลยแบบชาเลนจ์นิดนึงซึ่งเราไปกินวินเทอร์อ่ะหลับตากินยังไงก็อร่อยไปกินไปจิ้มที่ไหนฤดูที่รสชาติเขาพีคสุดใช่แต่ชาเลนจ์ก็แตกต่างด้วยไหมครับแตกต่างครับรสชาติก็แตกต่างคือมันมีความเปรี้ยวนิดนึงเป็นคนชอบแบบรสชาตินี้มันก็ทำให้แบบเหมือนมิติรสชาติมันไม่ใช่แค่มันสะอาดใช่มันจะมีความซนขึ้นมาในเรื่องของรสชาติอีกนิดนึงมีความเปรี้ยวแทรกทูน่าเนี่ยมีบริบทในชีวิตพี่ในฐานะเชฟทำอาหารญี่ปุ่นมาตลอดใช่ไหมครับคือมันเหมือนป้ายชื่อร้านด้วยซ้ำมันไม่ใช่แค่ป้ายด้วยไหมพี่มันคือเหมือนราชาของวัตถุดิบเลยไหมมันคือเหมือนเชฟด้วยถ้วยรางวัลด้านบนเหมือนใครจะมาหาพี่เขาต้องคาดหวังสักนิดแหละว่าจะต้องได้กินฮอนมาโกะสักคำใช่ไหมครับใช่เหมือนกับว่าเราเป็นแทบเป็นนักสืบไปแหละคือการจะซื้อทูน่า1ตัวเฮ้ยตัวนี้มาจากที่ไหนน้ำหนักเท่าไหร่คราวนี้พอเขาบอกรายละเอียดเริ่มต้นมาเราก็กินอะไรมาจับยังไงเซตเน็ตลองไลน์พอมาถึงก็investigate เนื้อเป็นยังไงโดนความแบบสู้มาขนาดไหนต้องบ่มเขายังไงเก็บเขากี่วันประคบประงมแบบอย่างดีมากเลยซึ่งก็ควรจะต้องใช่ไหมพี่เพราะว่ามันเคยมีมูลค่าสูงสุดไปถึงเท่าไหร่นะครับตอนนั้นเรคคอร์ดตัวละ22 ล้านมั้งบาทไทย
ตัว H นะครับไฟล์ปี145 3F ติดกระเกต D8 สวัสดีครับเดี๋ยวขอพา1 guest เข้ามานะครับโอเคก็เดี๋ยวไปหา refreshment อะไรมาแจมซะหน่อยแล้วกันนะครับก็ไม่สายนะครับตรงเวลา boarding Emirates โอเคไม่สายนะคนไปหมดแล้ว ผมเมื่อก่อนพี่เดือนละทริปเดี๋ยวนี้แม่งเดี๋ยวนี้ยากเลยครับ Thank you Would you like to take this seat or I can offer you the other one, whichever you prefer? Which do you reckon is better This is a bit more away from the noise. 6 ชั่วโมงจากกรุงเทพประเทศไทย สู่ดูไบ UAE Okay thank you So just scan the QR code for the a la carte menu. My colleague is going to attend you here. Okay thank you Enjoy your stay. thank you จากที่ไม่กล้าใช้ facility อะไรเลยด้วยสถานการณ์เราก็ได้นั่งเฉยๆแล้วก็เตรียมไปขึ้นเกตแล้วนะครับก็ไปเดี๋ยวไปดูว่าลำที่2นะครับ Airbus ของเราเนี่ย facility ด้านในจะเป็นยังไงThank you This will be your seat for the day. Okay. You get yourself. Mine will come with coffee from the top. Okay thank you และอีก 14 ชั่วโมง จากดูไบ UAE สู่รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ผมคุยกับพี่อ่ะผมว่าในฐานะวัตถุดิบเนี่ยทูน่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในราชาแห่งท้องทะเลของอาหารญี่ปุ่นก็ มั ว่าน ได้ คือราชาอยู่แน่นอน ใช่ไหมล่ะมันคือราชา ยังไง แน่น มัน อน ก็ต้องราชาแหละ ไม่มีปลาไหนมาเทียบอยู่แล้วราชาที่ไม่เคยนอนหลับ ใช่ไหมฮะก็ไม่หยุดว่ายซึ่งอย่างที่ผมไปที่บอสตันนะครับเคปคอร์สอ่ะอ่าวตลกมาก เพราะว่ากลายเป็นว่าทุกคนอ่ะขับเรือออกไปข้างนอก เพื่อพยายามหาทูน่าไซส์ที่เอาขึ้นไหว คือไซส์ประมาณ 70-100 โลคือขนาดที่พวกผมอยากใช้ตีเทคนิคท็อปวอเตอร์ตีเหยื่อปลอมแบรนด์กัน ถ้าเกิดในอ่าวที่น้ำตื้น 5 เมตรอ่ะปลาไซส์ 200 อยู่แล้วไม่มีใครอยากตกเพราะมันเก็บไม่ได้ อ๋อ กลายเป็นอย่างนั้นหรือแบบถ้าไปเจอไซส์นั้นก็จะเอาขึ้นมันต้องใช้ลอกหม้อข้าวอย่างเงี้ยทุกคนอยากไปหาปลาไซส์ประมาณ 70-100 โลซึ่งในฐานะแบบเรียกว่าเชิงเกมกีฬาเราแลกหมัดกับเขาได้ไง ซึ่งพี่ตั้มบอกเลยทูน่าบอสตันเป็นช้อยส์แรกเป็นที่ชอบที่สุด พี่ชอบทูน่าบอสตันที่สุดในบรรดาทูน่าทั้งหมดเลยช้อยที่ 2 คือพวกนอร์ทแคโรไลนาซึ่งช่วงตุลาเนาะ ครับ คนตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่พี่รอที่สุด อ่า ก็รอกินทูน่าบอสตัน โอ้เนี่ยผมไปประมาณนี้แหละ กันยาตุลาแถวๆนี้เลย และจากตรงนั้นครับ ขับรถอีก 2 ชั่วโมงครึ่ง สู่หนึ่งในอ่าวที่อุดมสมบูรณ์ และโด่งดังที่สุดในโลก เคปคอร์ดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้ง ที่พวกผมตัดสินใจ เดินทางข้ามโลก เพื่อตามหาความฝัน ที่จะสัมผัสด้วยตัวเอง อิทธิฤทธิ์ของอีกหนึ่งราชา แห่งท้องทะเล
แม้จุดประสงค์หลักของพวกผมคือการพิชิตทูน่าครีบน้ำเงินฮอนมากุโระขนาดยักษ์ให้ได้ ตามสไตล์พวกเราก็อยากที่จะสัมผัสพละกำลังที่แท้จริงของราชาตัวนี้ ดังนั้นพวกเราจะพยายามไม่ใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ เพื่อที่จะทุ่นแรงมากเกินไป แต่พวกเราอยากใช้อุปกรณ์ที่จะทำให้พวกผมได้มีโอกาสเหมือนกับแลกหมัดกับเขาจริงๆอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พวกผมก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาร่วมทริปเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสของพวกผมให้มากที่สุดรุ่นพี่ของผมที่อาศัยอยู่ที่แนนทักเก็ตที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพี่ชุจะมาร่วมแจมทริปนี้เนื่องจากว่าพี่เขามีประสบการณ์พิชิตทูน่าด้วยเทคนิคท็อปวอเตอร์ตีเหยื่อปลอมมานักต่อนักนอกเหนือจากนั้นนะครับพวกผมยังได้หนึ่งในกัปตันที่มีประสบการณ์มากที่สุดในเคปคอร์สมาเป็นหัวเรือของเรานั่นคือแคปเทนดอมแห่ง Coastal Charters Sports Fishing ผู้มีประสบการณ์และใบอนุญาตตามล่าหาปลาทูน่ามากว่า 25 ปีแคปเทนดอมนั้นเป็นตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องการตกทูน่าด้วยเทคนิคเหยื่อปลอมและคันไร้เกียร์เช่นเทคนิคจิกกิ้งที่ใช้เหยื่อจิกที่ทำจากตะกั่วหรือเทคนิคโทรลลิ่งที่ใช้เหยื่อปลอมลากท้ายเรือและเทคนิค Top Water Casting ที่ใช้เหยื่อปลอมที่เรียกว่า Popper และ Stick Bait ทั้ง 3 เทคนิคนี้เราจะพยายามหลอกล่อให้ปลามากัดเหยื่อของเราและคิดว่ามันคือลูกปลาเหยื่อที่บาดเจ็บ ผมขออนุญาตแชร์ว่าผมใฝ่ฝันจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในปลาที่อันนี้ผมเคยชอบนิยามว่าหลายคนชอบพูดว่าเฮ้ยเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแต่ในวงการตกปลาเนี่ยพี่เงินเนี่ยซื้อได้แค่โอกาสที่เราจะไปเจอกับปลาตัวนั้นแต่ถ้าเกิดเขาจะไม่กินเบ็ดอะเราทำยังไงอะเขาก็ไม่กินดังนั้นคุณซื้อได้แค่โอกาสและปลาที่หาโอกาสยากที่สุดอะซึ่งบางคนเขาเฝ้ากันทั้งชีวิตอะหนึ่งในนั้นอะแน่นอนอะผมว่าคือฮอนมากุโระได้แหละ ฮอนมากุโระ ซึ่งผมเองอะผมเคยยุคสมัยแบบใช้คำว่าตอนเป็นได้ฉายาสาระตั้มใหม่ๆผมเคยไปเคปคอร์สบอสตันไปถึง7 วันพายุเข้าซื้อตั๋วไปฟรีออกทะเลไม่ได้เลย จริงเหรออดเลยเหรอ ไปนั่งเรือมา1 วันไม่เจออะไรเลยทูน่ามันก็ดันเป็นอะไรไม่รู้พี่มันชอบแอคทีฟในการล่าเหยื่อเวลากึ่งมีพายุไอตอนทะเลเงียบสวยๆเนี่ยอยู่นะเห็นในซาวเดอร์นะ แต่ไม่กินเบ็ดแม่งฉลาดมากนะ คือทูน่าเป็นปลาที่ฉลาด แต่พอ มาก ทะเลมันเดือดอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรเป็นปลา จริงป่ะที่เขาบอกเขามีวิธีแบบวิธีร้อยเบ็ดวิธีซ่อนเบ็ดคือเห็นนิดเดียวคือเขาไม่กินเลยอะครับ จริงพี่จริงเลย คือเห็นจะงอยเบ็ดนิดเดียวก็มันเห็นได้เร็วขนาดเลยเหรอ ครับคือโอ้ต้องบอกว่าเขาเป็นปลาที่ครบเครื่องมาก ผมกล้านิยามว่าเขาก็เป็นหนึ่งในราชาแห่งท้องทะเลจริง ๆ ในฐานะปลาเกม Sun's coming out Briefly. I don't think it's gonna stay. We'll see though. และทั้ง 3 เทคนิคนี้พวกเราตั้งใจที่จะถือคันเบ็ดและสู้กับปลาด้วยพละกำลังของเขาเอง ไม่มีการเสียบคันเบ็ดไว้ที่เรือและสู้ปลาเพื่อทุ่นแรงโดยเด็ดขาดจะทำได้หรือเปล่าก็คงต้องไปลุ้นกันครับ ไป So our Atlantic bluefin tuna is the biggest in the world? Yes. Bigger than the Pacific ones? Way bigger. Double the size. Yeah? Yeah, the largest Pacific ever recorded was only 600 and change. The largest Southern was only 900. Largest Atlantic ever recorded was 2,600 pounds out of a net. Rod and reel world record is 1,500. 1,498 pounds. Friggin' crazy. A fish that's 2,600 pounds? It's a freaking whale. You're not gonna catch one of those in rod and reel. Hey, Andy.
There you go. I got 2 on the bottom right now. Those are small marks. Those are small ones. That's like those size we caught fucking on the troll. They're little. There's 3 of them down there, see 'em? They're little guys. Nah, it's not a tuna. I got something though. Ah, it's a fish. It's a dogfish. Yeah. It's a dog shark. You caught yourself a green-eyed shark. Yeah. Yay. There we go. Nope, it's a mackerel, a big one. Fatty. I caught a fish. I caught a fish. That's a fat mackerel. Yeah. See ya. I need some protein.เมื่อไม่มีฝูงทูน่าขึ้นแม้แต่นิดเดียว พวกผมตัดสินใจที่จะแบ่งทีมกันทำงาน เพื่อพยายามหาว่าตอนนี้ฝูงปลาทูน่านั้นอยู่ไหน กับตันดอมนะครับช่วยกันจิกน้ำลึกเพื่อหาว่าทูน่าอยู่ในแนวดิ่งหรือเปล่า ส่วนผมเองจะลอง blind casting หรือการสุ่มตีเหยื่อปลอมไปเรื่อยๆหวังว่าจะกระตุ้นให้ทูน่าขึ้นมากัดเหยื่อและขึ้นฝูงตรงผิวน้ำได้สำเร็จ Man, that's a big spool on those 30s, huh? Come on, come on, come on, come on! Alright, we're getting close to his balloon, unfortunately. We're getting too close to his balloon. He goes off on a giant. What's that? I'm too close. The giant. He's giant fish. I'm too close to him. He was set up first. I gotta move. I'm getting too close to that other boat. He was already set up. Not polite. Most guys don't give a fuck, but. Haven't been touched since. Okay, cool. Are you trying to be on the bottom? There we go. But yeah, they're definitely down there. They're down there. Yes, they are. Hey, Cohen, it's Max right off your port. What's up, dude? Look at that. Look at them all. Oh, you prick! Oh, yeah! Yes, Yeah! fish on! He came back for it, the little prick! Ha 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 ha! Yeah!
It's alright, it's not supposed to be me hooking them anyway. เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสไตล์นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อเรียกว่าเหยื่อรอนซีนะครับ ก็จะมีหัวตะกั่วเขาก็ตัวที่เหมือนกับหนอนยางนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือตั้งใจเรียนแบบพฤติกรรมของเหยื่ออันโอชะของตระกูลพวกทูน่าที่นี่นะครับ นั่นก็คือเป็นพวก แซนแลนส์นะครับหรือแซนอิลนั่นเองปลาขนาดเล็กที่เราเห็นในไส้ปลาเมื่อวันก่อนนะครับมาเดี๋ยวลองดู Whoa, Jesus Christ! Scared the hell out of everybody. Only in Cape Cod. Jerk!โอเค ตอนนี้นะครับปลาลงไปลึกเป็นการจิกกิ้งนะครับ ลงหน้าดินไทยนะ Look at them all. โอ้สแลบ Oh no. Another one. Really? หัวเฮียตอนนี้กัปตันดอมก็ขึ้นไปตี
เหยื่อปลั๊กอยู่หัวเรือด้วยนะครับลองหลายๆอย่างปลาไม่ขึ้นฝูงก็ลองหาแถวหน้าดิน What sort of speeds are they like usually? Fast. Very fast, yeah? Well, they like it fast and then they like right off the bottom and then drop it right back down. Did it work out well for them? Yeah? For tuna? This side? Yeah, this size would be fun. This size and a little bit smaller. I'm using 30-pound braid and 40-pound fluorocarbon. Yeah, I have a thing for deep dropping with slow pitch. อ้าวไม่โดน Oh, I do have something. I caught a fish. Whining! And it got bit. Or something. It got bit. Definitely got destroyed. โดนสัตว์ประหลาดใต้น้ำจัดการครับไม่รู้ตัวเลย What that second? I think you had that and that second little whack that you had. Was it tuna? Oh god. Yeah. เกือบได้ทูน่าครับนี่กัดไส้แตกเลย Cause that bait got crushed. Yeah, that got crushed. Maybe that was what that was. That got crushed. Darn. See if there's any teeth marks on it. He got crushed. Yeah. I mean, That's absolutely crushed. that's not what I did. No, So spun it around and everything else. yeah. You Ah. didn't do that. You had it like this. Yeah. Yeah. Wow. That would have been so cool. Yeah. Yeah, you definitely got hit. Darn. Let's do it again. Wow, that water is warm. Holy shit. That water's too warm for up here. This time of year. It should be in the low 60s. On fight. แค่บอกว่ากัดเถอะ It's getting too warm. Too warm. Appreciate it. Thank you. Yeah, Okay, put it at strike. it's a strike. Yeah, That was a tuna, my friend. yeah. Just said stay on. No, that's what. It's hard to keep them on the metal. They spit them a lot. How many did we drop? Oh, there. Oh, he dropped it. That was a tuna. แม้พวกผมจะเครียดและเซ็งที่โอกาสที่จะได้ทูน่าหลุดมือจากพวกเราไป แต่พวกผมก็อดไม่ได้ ที่จะชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติที่นี่ เพราะมันทั้งอุดมสมบูรณ์ และเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นปลาวาฬฮัมป์แบ็กขนาดยักษ์ ที่เข้ามาใกล้จนน่าตกใจ จนไปถึงเจ้านี่เลยครับ หนึ่งในปลาที่ผมไม่คิดไม่ฝัน ว่าเกิดมาจะได้เจอใกล้ขนาดนี้ ในมุมของนักตกปลาเนี่ยเขาก็คือราชาแห่งท้องทะเลเหมือนกัน เขาไฟติ้งเหรอหรือว่า โอ้ทุกองศาเลยครับหนึ่งคืออเขาไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมเขาว่ายทั่วโลก อ่า เขาไปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นปลาสายพันธุ์อื่นบางทีกัปตันเรือที่เก่งมีหมายรับกลับไปตรงนี้จะเจอสมมติปลาเก๋าไปกี่ทีปลาเก๋าก็จะกลับมารูเดิม ทูน่าเนี่ยคุณได้แค่ซื้อโอกาสมีเงินเยอะให้ตายซื้อโอกาสไปลอยเทงเต้งกลางทะเลเพื่อหวังว่าฝูงมันจะว่ายผ่านมา แล้วพอไปเจอเสร็จเนี่ยจะทำยังไงให้เขากินเหยื่อ แล้วหลายๆครั้งนะครับอย่างการตกปลาแบบที่พวกผมตกอ่ะมันคือไม่ได้เน้นเพื่อเอาปลาขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะ มันเน้นความตื่นเต้นตอนปลากินเบ็ด ก็คือให้เขาลากเขายาวๆอย่าง คือมันเป็น หร การเหมือนเรียกว่าไปแลกหมัดกับเขาอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่การที่ว่าแบบเราอยากปิดไฟคือถ้าจะเอาให้เนื้อปลามันดีเป็นวัตถุดิบเนี่ยฉมวกแทงครับไฟช็อตอาจจะดีสุด อ่า แต่อันนี้เนี่ยเราอยากที่จะไม่เอาเปรียบปลาก็อยากที่จะวัดพละกำลังกับเขาอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นหนึ่งในความฝันของผมเลยพี่ แล้วถ้าผมแชร์ได้ มันจะมีแบบอย่างที่ผมไปที่บอสตันเนี่ยพี่ เทคนิคเรียกแบรนด์กัน
ในที่สุดสิ่งที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอก็ได้เกิดขึ้นกัปตันดอมมองเห็นฝูงนกรวมตัวอยู่ไกลๆฝูงทูน่าขนาดยักษ์ก็ได้ไล่ต้อนปลาเหยื่อขึ้นตรงผิวน้ำกัปตันดอมสั่งผมให้วิ่งไปรอที่หัวเรือเพื่อที่จะตีเบ็ดนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะทำให้ทูน่ากัดเหยื่อของผม Yeah. 12 o'clock fish bowl I need a boat. เดือดครับเดือดผิวน้ำ ความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว อาจจะทำให้ภารกิจในวันนี้ล้มเหลว I don't see fish Right under the bird. Right over here to the right. shoot Out to the right. There you go. You got him. You're in him. you said Underneath the boat. See the whole fish. shoot เพชรระวังyes perfect สิ่งที่ผมกลัวว่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว การต้องวิ่งไปหัวเรือและตีเบ็ดขณะที่เรือยังไม่ได้หยุดนิ่งดีว่ายากแล้ว แต่การที่ต้องรับแรงกดดันว่าหากผมพลาด ผมอาจจะไม่ได้รับโอกาสนี้ในวันนี้อีกต่อไป ยิ่งยากกว่า ยิ่งกดดัน ยิ่งเครียด got this bird on me where are they now this side right oh the heck ในที่สุดผมก็ตีเบ็ดพลาดแล้วยิ่งพยายามตีอีก ก็ตีพลาดไปอีกทำระยะไม่ได้ ไม่เข้าเป้า ในที่สุดแรงกดดันก็ทำให้ผมพลาดโอกาสจนได้ โอ้ยอะดรีนาลีนหลังครับเวลาฝูงมันขึ้นอย่างเงี้ยตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลย คืออุปสรรคนะครับ คือเราต้องทำให้เหยื่อดูเหมือนลูกปลาให้ได้ โดยที่ไม่เกี่ยวนกมันด้วย เพราะนกก็พยายามกินเหยื่อเรา How come they miss? คราวนี้ต้องมองหาครับ ตอนนี้ฝูงมันจมไปแล้ว No, over there. The bird going there. Yeah, I got him. I just gotta get the thing away before someone gets hurt. โอเค Hang on. โอเคแข่งon Hang on. รันแอนด์กันหรือแปลง่ายๆ ว่าเห็นเป้าแล้ววิ่งหรือยิงเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคที่อันตรายและยากมากๆ อย่างแรกเราต้องคอยมีสติ สังเกตตลอดเวลาว่าปลาจะขึ้นตรงไหน แต่สำคัญไปกว่านั้น ห้ามชะล่าใจ เราต้องพร้อมที่จะวิ่งไปหัวเรือและตีเบ็ดทุกโอกาสที่กัปตันหาให้เรา และทุกองศาที่กัปตันสั่ง ก็เดี๋ยวจะใช้เหยื่อปลอมนะครับ อันนี้เป็นสติ๊กเบสนะครับ ไว้ตีผิวน้ำนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นจะใช้เหยื่อจิกนะครับ ตกแนวดิ่งด้วย ต้องสังเกตพฤติกรรมของนกนะครับ เพราะว่าปลาเหยื่อจะเป็นเป้าหมายที่นกตั้งใจตาม ถ้ามีปลาเหยื่อก็มีปลาใหญ่ หากผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว เราอาจตีเบ็ดพลาด และทำให้คนในเรือบาดเจ็บได้ หรือหนักไปกว่านั้น ขนาดเรือวิ่งทรงตัวไม่ดี เราอาจตกเรือและโดนคลื่นซัดไปไกล จนกลับขึ้นเรือไม่ได้ That's a fish. Oh, triple hook up. Yeah. Who's the man?
แรงสุดยอดครับNo, he's right in front of me. Yeah. No, not close. Yeah, no, he's not close. You got deep color. You got a clockwise. He's doing clockwise circles. Bring him out now. He's doing it. Another way. Okay. Okay, so now lift now. Lift now. Yup, turn the handle. Good job. Lift again. Yup, turn the handle. Keep him there. No more handle turn. Okay. Bring him in. We're gonna have to release him. Okay. This way. One more time. ปล่อยเบรกเปิดสปูนนะ It's okay. ก่อน Catch and release. you almost got the tag Oh, we're not tagging, man. That's okay. yeah โอ้ตัวแค่นี้ก็ปวดหลังเลย It's a fight. Woo! หัวใจเต้นแรงตื่นเต้นไปหมดเลยครับ คือเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าน้องเพชรเราเนี่ยตากล้องเราไม่น่าจะเก็บภาพทัน เพราะว่านั่งเรือมาดีๆหลับกันอยู่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยอยู่ดีๆกัปตันดอมตะโกนปลาขึ้นไปวิ่งหัวเรือตีเบ็ดโอ้โหโดดกระจุยกระจายกัน แล้วเมื่อกี้ตีเข้ากลางฝูงฮะลงไปซัดเดี๋ยวลองหาฝูงใหม่ครับถ้ามันขึ้นฝูงอีกอยากเก็บภาพให้ทุกคนได้เห็นโคตรมันน่ะตื่นเต้นดอมบอกเลยว่าเป็นทูน่าฟีเวอร์ตีเบ็ดกันพลาดกระจุยกระจาย คือทำตั้งสมาธิไม่ได้อะมันตื่นเต้นไปหมดเลยโอ้หนาวอยู่ตัวร้อนเลยตอนนี้ พี่เคยได้ยินคำว่าแบนแอนกันไหมฮะคือเรือครับเราจะออกไปตั้งแต่เช้ามืดจังหวะที่ฟ้าสางอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงเนี่ยเราแค่รอจังหวะพยายามศึกษาว่าฝูงปลาวาฬฝูงนกขึ้นตรงไหนแปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่มีปลาเหยื่อขึ้นทูน่าจะเริ่มตีฝูงขึ้นมาแล้วเขาจะทำงานเป็นทีมก็ค่อยไล่ปลาเหยื่อดันมาตรงผิวน้ำพอดันมาตรงผิวน้ำเนี่ยจะเกิด feeding frenzy ก็คือเขาจะเริ่มล่าเหยื่อด้วยกันพร้อมกันอย่างเงี้ยตรงผิวน้ำจังหวะเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำเดือดแล้วไต่เรือจะตะโกนบอกทูน่าแล้วก็จะบอกให้ทุกคนจับเรือให้แน่นที่สุดแล้วซัดรันซัดสปีดโบ๊ทเร็วที่สุดเนี่ยเพื่อเข้าระยะแล้วพวกผมอ่ะจะต้องพยายามตีเหยื่อปลอมเนี่ยให้ผ่ากลางฝูงแล้วทำเหมือนลูกปลาบาดเจ็บให้เขาซัดให้ได้ซึ่งบางทีรอ 3-4 วันเพื่อให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นถ้าเกิดสะดุดคือเกมคือจบละแม่งน่าสนใจมากเลยอะ คือถ้าเกิดปลามันตกใจมันงงไงฮะเพราะเขาฉลาดได้ยินเสียงเรือเนี่ยถ้าเรารอระยะใกล้เกินไปปลาตกใจเสียงเรืองงถ้าเกิดเขาก็ลงข้างล่างป่ะใช่ครับเขาก็หนีเราถ้าเกิดเราตีเร็วเกินไปก็ไม่ถึงฝูงปลาก็เป็นปัญหาอีกอันนี้อย่างความรู้ทูน่านี่ลงลึกสุดประมาณกี่เมตรพอรู้ไหมครับอันนี้รู้ป่ะพี่เคยเป็นคำถามที่ผมกับพี่ออฟเคนซากุโดนรองภูมิพร้อมกันว่าระยะเรนจ์ของทูน่าเพราะเราไม่รู้อันนี้พี่บอกว่าวันนั้นตอบผิดทั้งคู่ผมได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วเรนจ์ของทูน่าเนี่ยขนาดใหญ่ด้วยนะครับสามารถอาศัยอยู่ตั้งแต่น้ำ5 เมตรลงไปถึง 1,000 เมตรถึงพันเลยเหรอถึง 1,000 เมตรเขาบอกว่าเฮ้ยแม่ง Amazing มากเลยนะใช่มันไม่ใช่ปลาทุกตัวที่ทำได้นะแล้วนิสัยเขาปกติคือเขาไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นน่ะตอนนี้ก็ทยอยดูพฤติกรรมนกนะครับเพราะส่วนใหญ่เวลาปลาพวกนี้ขึ้นฝูงเนี่ยนกก็จะตามไปคอยหาลูกเหยื่อกินเพราะทั้งนกทั้งปลาเป็นจุดประสงค์เดียวกันคือล่าเหยื่อปลาขนาดเล็กต้องคอยดูดีๆว่านกทำอะไรสังเกตการตรงนี้ได้เนี่ยเราจะรู้ว่าปลาอยู่ไหนถึงตอนนี้อีกนิดเดียวก็จะจบวันแล้วเมื่อเทคนิคจิกกิ้งและท็อปวอเตอร์ยังไม่มีผลงานกัปตันดอมเลยเสนอให้พวกเราลองเทคนิคชัวริงดูแม้เทคนิคนี้จะไม่ใช่เทคนิคที่ผมชื่นชอบเท่ากับอีก2เทคนิคที่พวกเราได้ลองมาทั้งวัน
แต่จังหวะนี้ยังไงก็อยากขอวิธีไหนก็ได้ หาไคจูตัวนี้มาให้ทุกคนดูให้ได้นะครับ Let me see where it's at. Okay, gotcha. Here. ดังนั้นพวกผมจึงตัดสินใจลองดูสักตั้งครับ Like maybe a couple miles. เปลี่ยนเทคนิคมาเป็นการชอริ่งนะครับ เมื่อกี้ปลาไม่อยู่ลึกแต่ผิวน้ำก็ยังไม่เดือดพอ ยังหาพฤติกรรมนกไม่ได้ พี่ชั่วกับตันดำบอกว่า ตอนนี้ชอริ่งน่าจะมีลุ้นสุด เราอยากวิธีไหนก็ได้ ตัวก็อยากเห็นปลาก่อน Yeah, we had one grab the sabiki, took off, snapped the line. So anything for the first bite? Yeah, we're going for trawling method right now. ขอบวานข้างหน้า The whale up front, huh? All right, so trawling over jigging or casting right now because the activity, not enough top water, but they're not deep either. Well, let's see what we can get out of this. เป็นการใช้ ถ้าปลามันซัดนี่น่าจะเห็นผิวน้ำเลยนะเนี่ย เห็นเลย ฮะไม่ปลาวานกับปลาทูน่าหาลูกเหยื่อมันเหมือนกันมันเลยมาด้วยกันโอ้ fish on fish on fish on ตั้งอยู่ไหนฮะอยู่ข้างบน ตั้งมาตรงนี้ Yes, sir. All right. First bite of the day. Oh, that's a solid fish. Oh. Oh my. Oh. เอาเข็มขัดในตั้ม Woo. นะครับ เข็มขัดไหมครับ Down there? Keep walking forward. Keep going forward. Keep going forward. Away from those edges. Keep going. I got color. Got color here. ปลาเล็กมีอะไรบ้าง And Just stop reeling. โอเค โอเค เดี๋ยวเอาเหยื่อ trawling ออกก่อนนะครับ Nice Football Doug or Mac, you on A3? Oh shoot Gotta protect the wireless Ready to go. Well, Mac, I needed to clean my boat again. The blood came back. Oh, I thought you said Matt, Rob. It's Matt D. Oh, what's up, man? ไม่รู้ครับ No, it's nothing. Oh, I gotcha. Oh he's a fatty Marcus, Nice sight. Nice I'm like 2.5 miles north Woo! of yesterday in the dead. First one This is my first ever bluefin Around where I am. Couple guys tied around here. Woo 2 maybe. On real ones. อะไร Woo ทูน่าคือมันตัวแรกของชีวิตผมนะครับ มาละ น่าจะต้องเก็บไว้ Yeah, มั้ง he is. That's good.
Look Yeah. at this machine. Look at how many fish dove down when we cooked that fish. I ran into a classmate of his at the ramp. Under there? He's like, my favorite kind. Need to bleed him out or? That was quick. Yeah. Uh-huh. Good job. Thank you, Cap. And, อ๋อเด็ด where are you from, the reef? เนี่ยครับ นี่ปลาวานข้างเรือนี่เลย whale Tyler, you got me? เทมานะครับ อันนี้เป็นทูน่าครีบน้ำมันตัวแรกของชีวิตผมนะครับฮอนมากุโระตัวเป็นๆจากทะเลเคปคอนนะครับทะเลฝั่งแอตแลนติกนั่นเองนะครับ ก็เป็นแอตแลนติกบลูฟินทูน่านะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นสกูรี่นะครับหรือขนาดที่เรียกว่าสามารถให้นักตกปลาเชิงเก็บปลาขึ้น Seems like a good fish too. Long heck. Fish on! ยังไม่ทันได้อธิบายเลยครับ Because I just had to steal my scene. I was trying to explain that fish, but he wanted to be part of the show. ตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวแรกของผมนะครับ Saw a couple white center consoles running south, so I didn't know if you'd moved. If I go anywhere, it's gonna be a boat ramp. ขโมยซีนครับ ถือว่าเป็นปลาที่พละกำลังเบอร์ต้นๆของท้องทะเลนะครับ ปลาตระกูลทูน่าเนี่ยมีความสามารถในการด้วยความที่เขาเป็นปลาเลือดอุ่นเนี่ยเขาสามารถ Start walking forward. yes sir เดี๋ยวต้องเดินมาข้างหน้านะครับ ต้องหนีเครื่องยนต์นะครับปลาชนิดอื่นนะครับเจอน้ำเย็นเนี่ยร่างกายจะก็เผาผลาญช้าลง จะใช้พลังงานได้น้อยลงแต่ทูน่าเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิร่างกายด้วยเลือดอุ่นของเขาเพื่อทำให้เขามีแรงพละกำลังในการชาร์จเหยื่อเหมือนซุปเปอร์คาร์แห่งท้องทะเลนะครับเจอตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหสู้กันทีอะหลังดอกนี่น่าจะเป็นสกูรี่เหมือนกันครับน่าจะตัวไม่ใหญ่กว่าตัวที่ได้มากขนาดนั้น It's good fish. Probably another. You call them schoolies, right? Yeah. Schoolies. So usually that's 20 what inches? Okay. You got color, deep color here. Start working them up for me. I see color. So these fish, with their ability to regulate their blood temperature, their warm blood, and so much blood allows them to fight hard. There you go, under the boat. Oh, I just slipped there for a second. ฮะไหนอ่ะนี่อ่ะ Let him under the boat, don't let him under the boat. อันนี้เหรอมันไง Yeah, tuna number 2 ตัวที่2มาแล้วครับ Woo! That's a good fish. Working so far. Yeah.
43 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ฉีดน้ำนิดหนึ่งเท่ากันเลย กันเป๊ะครับ เป๊ะเลย 43 นิ้วครึ่งวู้พี่โชว์พร้อมนะครับ Oh, another one on. Fish on! TJ gonna get a fish. I just can't have an interview. I'm just not allowed to explain the fish. Look at it go. This is a solid fish. Oh. Fish. Get another one. Yeah, that's our key to success. I'm just gonna keep having to try to do interviews. We're gonna keep getting fish. โอเคฮะเจอเคล็ดลับแล้ววิธีการตกปลาทูน่า ก็คือว่าอธิบายเรื่องปลากว่าสาระจะจบปลากินเบ็ดก่อน ไม่ได้เล่าสักทีเนี่ยโอเคเหมือนเดิมนะครับสำคัญต้องลากไปข้างหน้าเลยครับ ราชาแห่งท้องทะเลในการสู้เบ็ดและอันนี้ก็ของรสชาติด้วยนะครับปลาเลือดอุ่นพวกนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีเลือดอุ่นเนี่ยทำให้เนื้อเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์3ส่วนที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกก็แทบจะไม่มีปลาชนิดอื่นในโลกเลยนอกจากตระกูลเดียวกันเนี่ยที่จะมีลายเนื้อแบ่งได้3ส่วนชัดเจนแบบนี้อย่างที่รู้กันนะครับอาคามิเนื้อแดงชูโทโร่เนื้อชมพูติดไขมันแทรกอมแดงและโอโทโร่ชั้นไขมันหนาที่สุดที่ละลายในปากที่ทำให้ปลาตัวนี้เนี่ยราคาขึ้นไปหลักตัวกันเป็นล้านได้ว่ายมาข้างเลย Yep. Nope. I got him. It's a good fish. Oh, he's cleaning. He got bigger. They're getting bigger. Ooh. Alright, let me try to explain this fish now. Now that we don't have rods in the water, else I'll get interrupted again. Yeah, see. Okay. So stretch them that way, like that. Okay. มาครับเนี่ยฮะ3ตัวแรกของชีวิตผมนะกับ Bluefin Tuna คอนมาโกะตัวเป็นๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นขนาดเรียกว่า Schoolies นะครับหรือว่าขนาดที่ห้ามขายในเรียกว่าอุตสาหกรรมประมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยปลาขนาดนี้เนี่ยเป็นปลาที่ต้องมาตกเองเท่านั้นถึงจะได้ทานนะครับอันนี้ก็ขนาดกำลังกินเลยน่าจะได้ลองมิติรสชาติหลายแบบนะครับเพราะว่าไซส์ขนาดนี้อย่างที่บอกตามท้องตลาดหาซื้อไม่ได้นะครับจากอย่างน้อยจากบอสตันไม่ได้แน่นอนนะครับจากเคปคอร์สไม่ได้โอ้สวยงามครับดูตัวเป็นๆเขาดิสรีระเหมือนตอร์ปิโดแห่งน้ำเรียกว่าหน้าน้ำเลยนะครับโอ้สวยมาก yeah Let them, hit them. That'll be delicious meat for you. โอเคครับเดี๋ยวน็อตเปิดประเดินทริปได้ดีมากครับเพราะว่ารอดแห้วแล้วคำสาปที่เคยเรียกว่ามาตามหาปลาตัวนี้ครับพ่ายแพ้ไปเมื่อ2 ปีที่แล้วก็รอดนะครับประสบความสำเร็จแล้ว แต่ยังเป็นปลาขนาดสกูริ่งหรือว่าขนาดเล็กนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ปริมาณที่เราควรจะเก็บได้ในวันนี้ไปแล้วพอครับเราเอาแค่นี้พอไม่เอาเยอะกว่านี้แล้วนะครับไม่ได้อยากเอาไปจำนวนมากไม่ได้อยากไปเบียดเบียนธรรมชาติอะไรมากนะครับแต่ตอนนี้อยากหาปลาขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อสัมผัสพละกำลังของราชาแห่งท้องทะเลในทางด้านเกมกีฬาตกปลาแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยด้วยตัวผมเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหาไคจูราชาแห่งท้องทะเลขนาดใหญ่ขึ้นมาให้ดูกันได้หรือเปล่านะครับมา Stop the boat. Long time.
you want to move now ถ้าเดี๋ยว โอเค ถ้าถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยว โอเคมูฟใช่ไหมครับไป Sushi dinner tonight ที่ผมกล้านิยามว่าเขาก็เป็นหนึ่งในราชาแห่งท้องทะเลจริง ๆ ในฐานะปลาเกมหรือว่าสำหรับนักตกปลาด้วยอ่ะพิชิตยากที่สุดเพราะหนึ่งแค่ขนาดของเขาอ่ะถ้าเราจะไปตกตัวที่เป็นไซส์ที่แบบใหญ่จริงๆอ่ะอุปกรณ์ต้องขนาดไหนกว่าจะเอาเขาอยู่สองด้วยความที่เขาเป็นปลาเลือดอุ่นใช่ไหมครับอย่างที่เรารู้กันเนี่ยเขาสามารถอัดฉีดแรงอ่ะเขาแรงมากกว่าปลาทั่วไปก็อึดกว่าปลาทั่วไปอ่ะบางทีเป็น10 เท่าบางทีเยอะกันเรียกว่าถ้าเกิดไม่ได้มีอุปกรณ์แบบที่เขาตั้งใจเอามาทำเป็นวัตถุดิบถ้าเกิดแบบจะเชิญเกมกีฬาบางทีเขาเยอะกันตั้งแต่เชิญเกมกีฬาเยอะกันตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะกว่าจะเอาตัวขึ้นได้หรือเอาไม่อยู่บางทีหมดหลอดไปเลย ถ้าสมมติพี่เอาเบ็ดผูกกับดัมเบลหนัก200 โลแล้วพี่พยายามดึงมันขึ้นมากับพี่ตั้มลากทูน่า200 โลในทะเลแรงมันเท่ากันปะ ไม่เท่าพี่ จริงเหรอ แค่อันนี้แรงต้านอันนี้มันสวนแล้วมันมีแรงเยอะพอที่จะพาเราไปด้วยได้ อ๋อคือเขาว่ายห่างจากเบ็ดจากที่เราลากอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่โอ้โหแล้วทูน่า โอ้มัน เนี่ย ก็เป็นเท่าคือ200 โลมันก็ ครับ ทบไปอีก We probably all got it on our feet, right? ยับ All right, stay right there, guys. I'm gonna come to you. ถือว่าวันนี้พวกผมก็ยังโชคดี ที่ยังมีผลประกอบการมาให้ทุกคนดู แต่ต้องยอมรับนะครับฮอนมาโกรทูน่าครีมน้ำเงินเนี่ย ต้องมีขนาดใหญ่กว่านี้เยอะ ที่มีน้ำหนักเกินหลัก100 กิโลกรัมและที่สำคัญนะครับ ผมยังอยากพิชิตปลาตัวนี้ ด้วยเทคนิคท็อปวอเตอร์ให้ได้ด้วย นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น พวกเราจะต้องพิชิตไคจูตัวนี้ ด้วยเทคนิค Run and Gun และหาราชาแห่งท้องทะเลขนาดยักษ์ให้ได้ อยากหาปลาขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อสัมผัสพละกำลังของราชาแห่งท้องทะเลด้วยตัวผมเองนะครับ yes he's tight ทูน่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะ สุดๆพี่ไม่น่าเชื่อจะมีสัตว์ทะเลที่จะมีพละกำลังแบบนี้ 5 นาทีที่ทูน่ามันเริ่มขึ้นไตบอกว่ากูรอทั้งวันเพื่อโอกาสนี้ทำระยะให้ได้พลาดคือพลาดไม่ใช่โอเคว้าว look at this power